Open Thailand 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 ขอเจริญสุขสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Open Thailand รายการดีมีสาระที่นำเอาองค์ความรู้ในทางพระพุทธศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม มาสัมภาษณ์มาพูดคุยกับแขกรับเชิญพิเศษของเรา รายการนี้ต้องขอเจริญพรขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ ดร.สุชานี แสงสุวรรณประธาน BMCTV หรือ Buddhism and Culture Media Center ที่ได้ให้เกียรติแก่เราทั้ง 3 มาจัดรายการดีๆ อย่างนี้ เผยแผ่ไปยังสาธารณชนอยู่เป็นประจำ และขอเจริญพรขอบคุณโรงพยาบาลปริ้นสุวรรณภูมิที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ส่งรถและพยาบาลมาสแกนวัดอุณหภูมิให้กับทีมงานของเราก่อนเข้าสู่การบันทึกเทปในวันนี้ และในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน รายการของเราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูง จากบล็อกเกอร์ด้านการท่องเที่ยว เป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง เป็นนักธุรกิจจากประเทศฝรั่งเศส เขาเป็นใครมาจากไหน ตอนนี้มานั่งอยู่ใกล้ๆอัตมภาพแล้วพบกับมิสเตอร์โฮเดน เรโนจากประเทศฝรั่งเศสสาธุสวัสดีครับสาธุนอกจากนั้นวันนี้เราได้สาวงามมาพร้อมกับมงกุฎด้วย รองอันดับ1มิสซิสโนเบิลควีนไทยแลนด์20,000มิสซิสมอลลี่อมรรัตน์สิงห์สิริสาธุ นมัสการเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ โอ้โหวันนี้รายการของเราดูสวยงามมากเลย มีทั้งคนหล่อมีทั้งคนสวยมานั่งอยู่กับเราในวันนี้ เอาละวันนี้เราพุ่งเป้าไปที่บล็อกเกอร์ด้านการท่องเที่ยวก่อนนะเพราะว่าเขาเป็นหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงทำธุรกิจหลายอย่างเป็นเจ้าของร้านอาหารด้วยตุ๊กนะไทยสตรีทฟู้ดอยู่ใกล้ๆหอไอเฟลประเทศฝรั่งเศสด้วยนะเดี๋ยวเราจะคุยประเด็นนี้กันด้วยนะโอเคมิสเตอร์ฮอเดน how are you today I'm in sunny Bangkok in the wonderful Suntonpu Museum with you, so I can only be good. yeah okay So I'm very good. good to know about this นะเรามี translator นะเป็นสาวงามมานั่งอยู่กับเราด้วย เราจะให้โอกาสคุณมอลลี่ได้ทำหน้าที่สืบต่อไปขอเจริญพร ค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่านเจ้าคุณค่ะ ท่านเจ้าคุณก็ทักทายคุณโฮเดนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขออนุญาตแปลเป็นภาษาไทยค่ะ ถามเขาว่าเขาสบายดีไหม เขาบอกว่ามีความสุขมากเลย แล้วก็สบายมากเลยที่ได้มานั่งอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สุนทรภู่ในวันนี้ค่ะ สาธุสาธุแปลได้สวยงามมากเลยทีเดียว ทราบมาว่ามิสเตอร์โฮเดนนั้นมีธุรกิจอยู่ที่เกาะสมุยด้วย เดี๋ยวเรามาถามกันว่าเป็นอย่างไรบ้างธุรกิจของเขา How about your business in เกาะสมุย I have to say the business in Koh Samui now is difficult because Koh Samui is an island who lives a lot on tourism, and my business is to rent house for tourists. So now it's quite quiet, but we still see more and more Thai people coming to visit Koh Samui, which is good, and we hope that before the end of the year, Yeah. with the vaccine and the situation, we can welcome foreign tourists again. But now we have to be strong and patient and wait for better days. Okay good good idea ค่ะ ท่านเจ้าคุณก็ถามคุณโฮเดนว่าธุรกิจของเขาที่เกาะสมุยเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ไม่แปลกใจกับคำตอบนะคะ คือทุกคนต้องเข้าใจว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดก็ปีกว่าแล้วนะคะ ที่เขาจะต้องแบกรับปัญหาเกี่ยวกับไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามานะคะ แต่คุณโฮเดนก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าทำใจอยู่เป็นแล้วก็ต้องอยู่ได้ด้วยนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าภายในสักสิ้นปีถ้าเรามีวัคซีนเข้ามาเรื่อยเนี่ยนักท่องเที่ยวก็น่าจะเข้ามามากขึ้นนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนแบบแข็งแรงไว้นะสู้ๆทุกคนนะคะ อยู่ให้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะผ่านไปด้วยกัน สาธุสาธุนะก็ให้กำลังใจกันนะตอนนี้ทุกภาคส่วนทั่วโลกเหมือนกันหมดเลยนะ and how about your business in France ตุ๊กไทย street food Tuk-tuk Thai street food, Yeah. it's very difficult too at the moment, Yeah. because maybe you know the situation in France for COVID is worse than here, because there is 1,000 of cases every day, and in France the restaurant they are closed for 7 months now,
so it's very long time. Yeah. So in Tuk Thai street food, we cannot welcome people in the restaurant. We can only do delivery. Yeah. So of course it's a lot less money, and we hope, like for Koh Samui, that the vaccine could help people to come back to the restaurant. Yeah. But now it's been closed for 7 months, so it starts to be quite difficult. But we hope we can hold until the better days again. ค่ะ อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าคุณโฮเดนเนี่ยเป็นนักธุรกิจซึ่งมาจากฝรั่งเศสนะคะอยู่ที่เกาะสมุยมีธุรกิจที่สมุยแล้วเขาก็ยังมีธุรกิจที่ฝรั่งเศสอยู่นะคะเป็นร้านอาหารไทยนะคะชื่อร้านตุ๊กตุ๊กคุ้นเคยกันเลยทีเดียวนะคะท่านเจ้าคุณก็ถามว่าแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะร้านอาหารไทยตุ๊กตุ๊กที่ฝรั่งเศสเขาบอกว่าอย่างที่ทราบกันนะคะช่วงนี้ด้วยพิษของโควิดนะคะทำให้เศรษฐกิจแล้วก็ร้านอาหารของเขาเนี่ยไม่สามารถเปิดรองรับลูกค้าที่ร้านอาหารได้นะคะก็จะทำเฉพาะส่งอาหารไปให้ลูกค้า Delivery ซึ่งมันจะทำให้รายได้นะคะโดยปกติเนี่ยก็ลดลงอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเขาก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะสถานการณ์จะกลับมาดีขึ้นในเร็วๆนี้ค่ะ สาธุสาธุ It's a special question. It's a sensitive. You should be careful. You can ask any question. How do you feel about Molly? What is exactly the question? I feel very good to be seated nearby Molly, because it's always nice when a woman is smart and beautiful. And we talked a little bit before about the projects of Molly, and I have to say they are very interesting, because she's working at a farm which respects the environment, which doesn't use electricity. So what I feel about Molly, I feel I want to see her again in Kanchanaburi to visit the new and exciting projects for the new Thailand. Oh, good. And me too. I will visit her. Yes, but Yeah. after Molly, I will go to see Molly first. Why not? But with you. Yeah, together. นะคะอันนี้ก็เป็นคำถามนอกรอบนิดหนึ่งนะคะท่านเจ้าคุณก็บอกว่ารู้สึกยังไงนะคะนั่งอยู่ข้างๆสาวสวยชื่อมอลลี่นะคะเขาก็บอกว่าก็รู้สึกดีนะคะได้มีโอกาสนั่งอยู่ข้างสาวสวยโดยเฉพาะสาวไทยนะคะยิ้มเก่งนะคะมนุษยสัมพันธ์อัธยาศัยดีแล้วก็ก่อนหน้าที่เราจะมาอัดรายการเนี่ยก็ได้มีโอกาสคุยกันนิดหน่อยนะคะสนทนากันนอกรอบก็ถามสารทุกข์สุขดิบโดยทั่วไปนะคะมอลลี่ก็เลยบอกคุณโฮเดนว่าธุรกิจการท่องเที่ยวของฉันเนี่ยก็หยุดเหมือนกันกับธุรกิจคุณนั่นแหละแต่ว่าฉันก็ปรับตัวโดยการที่ตอนนี้ฉันไปทำเกี่ยวกับงานทางด้านเกษตรนะคะเป็นสมาร์ทฟาร์มนะคะเป็นยังสมาร์ทฟาร์มอีโคซิสเต็มซึ่งเราจะใช้ตัวในส่วนของโซลาร์เซลล์เข้ามาแทนที่เราจะใช้ไฟฟ้าอย่างเงี้ยค่ะคือยังคุยกันไม่จบคุณโฮเดนก็บอกว่าเดี๋ยวยังไงเนี่ยฉันคงอยากจะต้องคุยกับเธออีกเพราะว่าเธอเปลี่ยนชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็มีการเกษตรที่น่าสนใจเลยทีเดียวก็จะประมาณนี้ค่ะ สาธุ and I know you have girlfriend. Yes, Oh. but you can say it out loud. Can you tell about her? Tell It's me about her. not a secret. You can say it loud. Can you tell me about her? Yeah, my Who is girlfriend. she? Oh, she's good. At the moment, she's in Phuket Yeah. because she's learning dancing, and Yeah. she's still working also for the business in Koh Samui to Yeah. run the house. She's sorry she cannot come today because she already have an interview with you, Yeah. and she's from Morocco. She's very fine, and I hope she can come next time we meet together. Yeah, I hope to see her here again. She told me if I- she happy time, she will cooking Yes, for me. I hope to see her again also. Okay. And the next thing she do is that as she's Moroccan, there is special Moroccan food, and she promised that she will prepare special Moroccan food for the Wat Teptidalam people. What's her name? Zara. Sarah. Yeah, Sarah. นะคะก็มีถามประวัติส่วนตัวกันนิดนึงนะคะท่านเจ้าคุณก็ถามคุณโฮเดนว่าเอ๊ะแต่ยูก็มีแฟนอยู่แล้วนี่ใช่ไหมคะมีการหยอกเย้ากระเซ้าในรายการนะคะคุณโฮเดนก็บอกว่าถามดังๆก็ได้ค่ะฉันไม่มีความลับอยู่แล้วนะคะค่ะคุณโฮเดนก็บอกว่าเขามีแฟนแล้วนะคะแล้วก็เธอก็ยังช่วยคุณโฮเดนทำธุรกิจที่ภูเก็ตนะคะแล้วก็ตอนนี้เธอก็มีเรียนเกี่ยวกับด้านการเต้นด้วยนะคะเธอฝากทักทายฝากสวัสดีท่านเจ้าคุณมาด้วยนะคะแล้วก็เธอมาจากโมร็อกโกนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยเธอทำอาหารโมร็อกโกได้อร่อยมากนะคะเธอบอกว่าหวังว่าคงจะได้มีโอกาสมาทำอาหารโมร็อกโกให้ท่านถวายท่านเจ้าคุณนะเจ้าค่ะ สาธุ เอาละคราวนี้กลับมาที่มิสเตอร์โฮเดนอีกครั้งหนึ่งนะไปนอกเรื่องเล็กน้อย Can you tell me about your first time, first feeling when you come to Thailand? When I come to Thailand for the Yeah. first time, Yeah. it was 10 years ago. Yeah. I came with two friends as a tourist, and as I explained, I feel like in another world because
when you come from the first time from Europe, the food is so different, the way the people act, the way the weather is. So I really feel like before I only travel in Europe or close to my country. Yeah. So this time I really feel like I discover a new place and a place I loved because I immediately like the food, the people and the kindness. And mostly I would say first as a tourist and today as a resident that you easily feel at home and very comfortable because the people and the ambience make you feel in a place you don't want to live, and that's why today I don't want to live. นะคะท่านเจ้าคุณก็ถามคุณโฮเดนว่าครั้งแรกเลยนะคะที่คุณมาเมืองไทยรู้สึกยังไงนะคะครั้งแรกที่เขามาเมืองไทยเนี่ยเขามากับเพื่อนชาวฝรั่งเศส2 คนนะคะเขาก็มีความสุขกับครั้งแรกที่มาเมืองไทยนะคะมีการเจอผู้คนเมืองไทยซึ่งอัธยาศัยดีนะคะวัฒนธรรมที่สวยงามอาหารการกินนะคะครั้งแรกที่เขามาเมืองไทยเนี่ยเมื่อ10 ปีที่แล้วนะคะในฐานะนักท่องเที่ยวแต่วันนี้คุณโฮเดนไม่ใช่นักท่องเที่ยวแล้วนะคะเขาเป็น resident นะคะเขาเป็นคนไทยคนหนึ่งนะคะคือพำนักอยู่นานแล้วก็ได้เป็น resident citizen แล้วนะคะมาอยู่นานมากแล้วก็หลงรักเมืองไทยค่ะรักเมืองไทยมากด้วยสิ่งดีๆในเมืองไทยซึ่งมันไม่สามารถเปรียบเทียบกับทางยุโรปที่เขามาได้เลยเขาบอกว่ามันเหมือนคนละโลกกันเหมือน another planet นะคะว่าจากโลกที่ฉันมาเนี่ยมาอีกโลกหนึ่งเลยที่เมืองไทยมีทุกสิ่งอย่างที่ทำให้เขามีความสุขแล้วก็ยินดีที่จะอยู่ที่เมืองไทยเหมือนบ้านเขาเลยนะคะ สาธุgood to know about this and today with the COVID for sure I don't want to come back to Europe I want to stay here เคยถามมิสเตอร์โฮเดนว่ามาอยู่เมืองไทยนานขนาดนี้รู้สึกอย่างไรบ้างเขาเคยบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขามาเที่ยวเมืองไทยปีละ3 เดือนจะมาอยู่เมืองไทยมาเที่ยวเมืองไทยปีละ3 เดือนตอนนี้เขามาอยู่เมืองไทยแล้วกลับไปเที่ยวบ้านเขาปีละ3 เดือนก่อนโควิดจะมานะกลายเป็นกลับไปฝรั่งเศสเพื่อท่องเที่ยวแต่อยู่เมืองไทยนานกว่าก่อนหน้านั้นอยู่ฝรั่งเศสแล้วมาเที่ยวเมืองไทยตอนนี้สลับกันแล้วมาทำธุรกิจมาอยู่เมืองไทยดูแลธุรกิจที่เมืองไทยแล้วก็ชอบเมืองไทยตอนนี้โควิดมาก็ยังไปไม่ได้โอเค and how long you will go back to your country ไปไม่ได้ have the plan ไปไม่ได้ไปไม่เอาเหมือนกัน You don't know. I don't have the when plan. You go back. You don't know. You don't have. I don't know plan. because today we live with the COVID. Yeah. As you see, with the COVID we cannot make any plan because everything is a new surprise every month. So of course I miss my family, my relative, and I want to go back to visit them. But I think the best answer to your question is that when we get the vaccine, we can travel again freely. So I hope before the end of the year. But it's too hard to plan with everything happening at the moment. I hope that maybe next year, the end of COVID, you can go maybe, back. Maybe I hope this year. This year. Okay. ค่ะท่านเจ้าคุณก็ถามคุณโฮเดนนะคะว่าในสถานการณ์นี้ยูมีแผนไหมว่าจะกลับไปที่ฝรั่งเศสนะคะคุณโฮเดนก็บอกว่าตอนนี้ฉันคงจะไม่วางแผนอะไรเพราะว่าเนื่องจากว่าวัคซีนก็ยังมาไม่ถึงนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็คิดถึงครอบครัวที่ฝรั่งเศสนะคะคิดถึงคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คิดถึงเพื่อนที่นู่นถามว่าอยากกลับไปไหมก็อยากกลับไปแต่ว่าก็เข้าใจสถานการณ์นะคะว่าคงจะยังไปไหนไม่ได้นะคะก็คงจะต้องอยู่เมืองไทยรักเมืองไทยไปก่อนนะคะแล้วก็ถ้ารอมีวัคซีนมาเนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาค่อยแพลนอีกทีหนึ่งคือถ้าแพลนตอนนี้ไปมันก็เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าเพราะว่าเรายังไปไหนไม่ได้นะคะBecause today the border of France they are closed, and also if I want to come back to Thailand, I have to do quarantine. So it's impossible now to come back and to go and come back to Thailand. That's why I have to wait a little bit. But I can wait in Sultanpur. It's very nice. Okay, thank you. เขาบอกว่าโดยเฉพาะตอนนี้กลับไม่ได้ด้วยนะคะเพราะว่าทางฝรั่งเศสเนี่ยเขาเป็นปิดเส้นทางผ่านแดนเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดที่นั่นค่อนข้างเยอะคือถ้าเขาออกไปได้เนี่ยเขาเป็นฝรั่งเศสเขากลับได้แต่ว่าเวลาที่เขากลับเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนความยุ่งยากไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวีซ่าแล้วที่สำคัญเนี่ยก็ยังต้องมาแบบติดการกักตัวอยู่นะคะซึ่งที่เราทราบกันดีก็ตอนนี้อยู่เมืองไทยไปก่อนค่ะ Okay. Mr. Holden, I tell you first, if you don't have a job when you stay in Thailand, you can get a job in my museum. Really? Yeah. So I have a job anyway. Yeah. Good. 1 month, 10,000 is okay for you?
Sorry? We can negotiate that. Maybe a little bit and it's fine. And you know what? I think for foreigner, Yeah. there is a minimum salary. Yeah. Okay. Lolen, I will think but about this. Okay. if you tell me that I can have a job in your museum, Yeah. I can answer your question how long I will stay in Thailand Okay. until I die. Good idea. So that's good. นะคะ แสดงไปนิดหนึ่ง มนุษย์สัมพันธ์ดีจริงๆนะคะนานๆเจอกับท่านเจ้าคุณถิ่นก็อย่างนี้ยค่ะท่านเจ้าคุณบอกว่าเนี่ยถ้าอยู่ตกงานนะคะก็มาทำงานที่มิวเซียมนะคะ เต็มที่จากเงินเดือน150,000ท่านเจ้าคุณก็จ้างเต็มที่เลย 10,000 ลด 99% Like a volunteer. It's like a volunteer. ลด 99% ของเงินเดือนก็บอกเดี๋ยวไปคุยกันนอกรอบแล้วกันนะคะเดี๋ยวกลับเข้ามาสู่รายการค่ะกับคำถามถัดไป Okay. But just not about the money, but if one day I can help you for the temple, Yeah. Thailand give me so many things. I want to also to give back a little bit, and if Yeah. I can help to develop this, because I just want to say a quick word. For me as a foreigner, I don't find many places where you can learn the Thai culture and the Thai history. And this place, because it's explained in English in most of the place, is very interesting for me because it's one of the places when you can learn about the Thai history and the Thai culture. That's why if I can help to show that more to foreigner and they can see different things, Good. I think it's good. Good idea. Thank you. ค่ะเขาบอกว่าฉันอยากจะพูดความในใจนิดหนึ่งสั้นๆนะคะเขาก็เข้าใจแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาประทับใจนะคะคงต้องใช้คำว่าประทับใจสำหรับวัดเทพธิดารามแล้วก็พิพิธภัณฑ์สุนทรภู่ของเรานะคะคือพิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษให้ต่างชาติได้เรียนรู้หลายวัดนะคะจะเป็นภาษาไทยจะเป็นเรื่องราวมากมายแต่ว่าเป็นภาษาไทยนะคะซึ่งมันทำให้เขาค่อนข้างยากที่จะเข้าใจถึงวัฒนธรรมไทยแต่ว่าที่เขามาที่วัดเทพธิดารามนะคะมาพบเจอกับท่านเจ้าคุณวิสุทธิวราพรนะคะมาพิพิธภัณฑ์มิวเซียมเนี่ยเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมานะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประวัติศาสตร์ความเป็นมาแล้วก็ประเพณีวัฒนธรรมไทยคนไทยสังคมไทยซึ่งพระวัดของเราคงจะต้องบอกว่าท่านเจ้าคุณเป็นแบบปูทางมาเลยนะคะที่จะให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเรียนภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็มีเวอร์ชันภาษาอังกฤษเพื่อเราจะได้ช่วยกันเผยแผ่พระพุทธศาสนาของเราให้ go inter แล้วก็ worldwide Thank you very much Thank you very much. Perfect. Okay. Next step. What is the hardest thing about living in Thailand? That's a good question. What is the hardest thing? I don't find many things that I think depend on the life of people. Yeah. Maybe in the beginning when I come here first, because everything is so different, and except in Bangkok, there is place where people don't speak English. So maybe it's to get understood when you want something special, you know, to ask. But we are lucky because with the phone you can show picture, etc. But maybe at first it's communicating with the people. But after you can use your mobile and many people they speak English. So maybe it was the hardest thing, but it was not so hard. Yeah. I try to think if I find a better answer, I will tell you later. Sweet word. น่ารักมากเลยทีเดียวนะคะท่านเจ้าคุณถามคุณโฮเดนว่าอะไรคือเรื่องยากที่คุณอยู่เมืองไทยนะคะเขาก็นึกพยายามจะหาเหตุผลว่าอะไรคือทำให้เขามีชีวิตที่ยุ่งยากหรือลำบากในการอยู่เมืองไทยนะเขาบอกว่าหายากมากเลยตอบยากคำถามนี้เอาเป็นว่าอาจจะเป็นเริ่มต้นที่เขาเข้ามานะคะเขาอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไม่เชิงเป็นปัญหานะคะสนทนาการสื่อสารกับคนไทยนะคะซึ่งอาจจะมีการติดขัดบ้างแต่ว่าเขาก็บอกว่าวิวัฒนากรรมเกี่ยวกับมือถืออย่างเงี้ยซึ่งบางทีฉันก็ต้องใช้แบบเปิดมือถือแล้วโชว์รูปภาพเพื่อที่เป็นการสื่อสารกับการสนทนาจริงๆโดยภาพรวมแล้วเนี่ยการที่มาเมืองไทยอยู่เมืองไทยมันไม่ได้มีสิ่งยากเลยสำหรับเขานะคะ Okay, thank you. Really? Okay. I want to ask you again about why do foreigners like you love Thailand? Why? It's a very good question because Thailand is one of the most visited countries of the world. So we have to ask the question why most of the tourists they want to come to Thailand because there is 200 countries in the world. I think one of the main reasons is that you feel welcome from the first minute because of the way people are welcoming, because also of the way everything is easy. I can be anywhere and find a taxi, tuk-tuk, transportation at any time.
I want to eat at 3 in the morning, I can. In Europe, everything closed at 8, 9 or 10 p.m. Everything is closed on Sunday. ค่ะ So I would say that if we talk about the tourists, which are the people who come first, they find everything which is nice, easy, and also I would say not so. Of course, and also you can do a very big diversity of experience. I mean, you can eat for 40 baht or for 4,000 baht. So also it's the range of the experience which makes, I think, Thailand quite unique. And last thing, I'm sorry if I'm a little bit long, but for someone coming from Europe like this, I've never seen so beautiful sea, so beautiful beach, so beautiful mountains, so beautiful Nam Tok. So that's why I think for the difference, the diversity, and the easiness of everything. Good luck for translation, sorry. Thank you นะคะเป็นคำถามที่ท่านเจ้าคุณถามว่าทำไมฝรั่งทำไมต่างชาติ ถึงมาเมืองไทยแล้วรักเมืองไทยนะคะเขาบอกว่าคำตอบแรกกับความรู้สึกแรกที่เขามาเมืองไทยเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าคนไทยเนี่ยยินดีต้อนรับเวลาที่เขามาเมืองไทยนะคะอัธยาศัยไมตรีของเมืองไทยนะคะแล้วเมืองไทยมีทุกอย่างนะคะมีอาหารอร่อยมีทะเลสวยมีภูเขาสวยนะคะแล้วก็มีทุกสิ่งอย่างนะคะซึ่งมันแตกต่างจากบ้านเขาไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินเนี่ยในเรื่องของอาหารการกินเนี่ยคือคุณสามารถซื้ออาหารทานได้ตั้งแต่แบบ45 บาท maybe แบบ2 euros 2 เหรียญสำหรับเขาจนถึง 4,000 บาทแล้วเมืองไทยเนี่ยขายอาหารกันทั้งคืนทั้งวัน เขาบอกว่ายกตัวอย่างตอนที่ฉันอยู่ที่ฝรั่งเศสเนี่ยคือตี 3เนี่ยทุกอย่างปิดหมดแล้วแต่เมืองไทยอ่ะตี 3คุณยังทานอาหารได้อยู่เลยนะคะเมืองไทยมีหลายสิ่งหลายๆอย่างแล้วก็มีวัฒนธรรมแล้วก็คนไทยเนี่ย most เลยเนี่ยคนไทยเนี่ยเวลคัมเขานะคะทุกคนไทยจะยิ้มรับช่วยเหลือซึ่งมันแตกต่างอาจจะเป็นว่าเมนหลักเนี่ย culture เราเนี่ยแตกต่างจาก culture เขาในหลายๆอย่างทำให้เขารักเมืองไทยสาธุสาธุสวีทเวิร์ดเลยนะ ใช่ค่ะเป็นแบบว่าปากหวานมาก Pak Wan, Rak Mung Thai. not sweet mouth sweet word รักเมืองไทย มิสเตอร์โฮเดนเป็นผู้ชายที่แบบมีเสน่ห์นะญาติโยมเวลาไปไหนเนี่ยเขาจะเฟรนลี่มากๆเลยคุณมารีแนะนำใครรู้จักแป๊บเดียวจับไม้จับมือพูดคุยแบบกอดคอได้เลยเหมาะกับการทำงานเกี่ยวกับด้านการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยผู้ชายคนนี้โอเค Mr. Holden how do you work for tourism authority of Thailand So I work for the Tourism Authority of Thailand Paris office. So it's quite easy. I manage the social media. So we try to show to the French people every day picture or video about Thailand. So we try to show the nice place. Now it's a little bit different because people they cannot come. So we try to maintain a link between Thailand and them. So when the border open, they will think about Thailand. And just for example, we recently shoot a video called Kitten with Thai people showing a sign and they say to the French people like, we miss you. So sweet. And to wait them to come back. So it's trying to show the beauty of Thailand to the French people so they come for holiday in Thailand. ค่ะท่านเจ้าคุณก็บอกว่าเนี่ยฉันทราบมาว่าคุณทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวด้วยใช่ไหมคะแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วคุณทำยังไงนะคะเป็นสโคปงานคร่าวๆเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเขาก็ทำงานการท่องเที่ยวแล้วก็มีออฟฟิศอยู่ที่ปารีสนะคะก็เหมือนกับว่าแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดนะคะเขาก็จะมีโดยปกติแล้วของเขาเนี่ยเหมือนเขาจะแนะนำเมืองไทยให้ชาวฝรั่งเศสได้ทราบว่าเมืองไทยมีดีอะไรเมืองไทยมีอะไรที่สมบูรณ์สถานที่ไหนที่น่าไปเที่ยวนะคะแล้วก็ในตรงนี้คือชาวฝรั่งเศสเนี่ยให้ความแบบสนใจที่จะมาเที่ยวเมืองไทยนะคะเหมือนเขาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เมืองไทยอย่างเงี้ยค่ะว่ามาเมืองไทยนะมาเที่ยวที่นี่ที่นู่นที่นั่นนะคะแล้วตอนนี้มันก็ช่วงนี้อย่างที่ทราบกันว่าเรายังปิดประเทศกันอยู่นะคะเขาก็จะมีทำเป็นวิดีโอนะคะจะเป็นภาพคนไทยนะคะแล้วก็ชูแผ่นป้ายเป็น missing คือเหมือนกับว่าฉันคิดถึงคุณนะนะคะจะเป็นโปรเจกต์ของการคิดถึงนะแบบว่าคนไทยยังคิดถึงเขาอยู่นะแล้วก็วันที่ประเทศเราเปิดแล้วนะคะก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสเข้ามาเที่ยวเมืองไทยสาธุสาธุ Okay the final question for you can you look at the camera and tell to your friend your family in your country
about your life in Thailand. Okay, look at this camera. My dear friends and family, I live in Thailand for 4 years now. I know, Mom, you call me every day to come back to France, but I don't think I will. Because here I find a real balance. A balance between loving people, beautiful places, a job that makes me happy, and a climate and way of life that fills me. Sometimes maybe I think that I was Thai in a previous life, I don't know. But today, every day I stay in Thailand more, I feel like I belong to this place and I really feel that I want to stay here forever. So please don't wait for me to come back. Please come to see me. It's better. ขอบคุณมากครับ สาธุ Thank you นะคะเขาบอกว่าสวัสดีเพื่อนชาวฝรั่งเศสทุกคนนะคะตอนนี้ฉันอยู่ที่เมืองไทยนะคะแล้วก็เมืองไทยเนี่ยมันมีหลายสิ่งหลายอย่างขอเป็นแปลสั้นๆแล้วกันนะคะเพราะว่าเวลาเราเหลือน้อยนะคะเขาบอกว่าคิดถึงทุกคนที่ฝรั่งเศสนะคะแล้วก็รวมถึงคุณพ่อคุณแม่ที่นู่นและเพื่อนด้วยนะคะแต่ไม่ต้องรอเขากลับไปนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ยังกลับไม่ได้ถ้าคิดถึงเขาทันทีที่ประเทศเปิดมาหาคุณโฮเดนได้ที่เมืองไทยค่ะสาธุเอาละตอนนี้เวลาในเบรกแรกของเราก็ใกล้จะหมดลงแล้วนะก็ต้อง like to say thank you very much Mr. Holden for you join with me today and I hope next time you can come here and talk with me again thank you very Sure. much Thank you very much for inviting me. ขอบคุณมากครับ สาธุเอาละเดี๋ยวท่านผู้ชมทางบ้านไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาพบกับรายการ Open Thailand ในเบรกที่ 2 กันต่อไปขอเจริญพร